พี่น้องทำงานฝนตกดีหลงสวยจักหน่อยฝนตกดินที่ตกกับบ่ใส่ใจตกมันแล้วมันเถื่อตกลิ้นมืดขึ้นกล้วยมันนี่ไปทางใดล่ะกินเสียงอยู่นี่สิกินมาจะมาม่าเลยคือว่าไปเดินหญ้าแล้วก็มากินมาม่าของมาอยู่เด้อทางใดกินไปสั่นไปก่อนยังที่เกิดให้มันเกิดเหลือจังไดเฮ็ดดีก็นี่ก็บ่ได้นี่ก็ได้ตำไปมาดีๆล่ะแย่ปั๊บดีๆตำยังไงเกิดใครด้วยฟัดเอาเสียอันนี้ฟัดไปเด้อเอาดูเจอจัก2-3สอดงานเตลิลงเก่ามันเป็นตัวเป็นอันนี้เขาก็ปล่อยไปได้เลยผู้กรรมก็ได้อยากจำสิหลายเขาจะไปใส่รถที่รถตากฝนจังสั่นที่เตอร์คุณนวลเนี่ยการเข้า
อาบแบบนี้เลยจะบุพากันขี่ถึงเมื่อกี้มอไซค์ตากฝนไปนะโอ้จบทำนี่พี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม